สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่าผู้ป่วยที่เป็นไตรั่วไตอักเสบค่ะจะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างค่ะซึ่งการดูแลตัวเองการรักษาของกลุ่มผู้ป่วยไตรั่วไตอักเสบนะคะจะแบ่งด้วยกัน2อย่างค่ะอย่างแรกก็คือการรักษาที่จำเพาะเจาะจงนะคะอันนี้ก็จะหมายถึงว่าไตรั่วกับไตอักเสบค่ะจะต้องหาสาเหตุก่อนนะคะว่าสาเหตุที่ไตรั่วไตอักเสบนั้นนะคะเป็นจากอะไรแล้วก็รักษาที่ต้นเหตุนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดไตรั่วไตอักเสบเป็นจากเบาหวานนะคะอันนี้ก็ต้องไปคุมเบาหวานให้ดีนะคะต้องไปคุมอาหารหวานนะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะต้องทานยาแล้วก็ดูระดับน้ำตาลสะสมนะคะหรือว่าถ้าเกิดไตรั่วไตอักเสบเป็นจากการติดเชื้อไวรัสบางตัวเช่นสมมติเป็นไวรัสตับอักเสบบีการรักษาก็คือการรักษาที่ไวรัสตับอักเสบบีนะคะคุณหมอก็อาจจะพิจารณาให้ยาฆ่าเชื้อไวรัสตับอักเสบบีค่ะหรือว่าถ้าเกิดไตรั่วไตอักเสบนั้นเป็นจากการว่าไปทานยาบางตัวที่ต้องสงสัยว่าจะทำให้ไตมีปัญหาวิธีการรักษาก็คือหยุดยาตัวนั้นนะคะอันนี้ก็คือว่าขั้นตอนของการรักษาไตรั่วไตอักเสบว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับบางท่านค่ะที่ไตรั่วไตอักเสบนะคะหาสาเหตุแล้วไม่เจอนะคะคุณหมอก็มักจะแนะนำให้รับการตัดชิ้นเนื้อไตหรือไม่ก็คือให้ยากดภูมิในกลุ่มยาสเตียรอยด์นะคะอันนี้ก็ขึ้นกับว่าคุณหมอจะพิจารณาว่าสาเหตุของการที่ท่านมีไตรั่วไตอักเสบนั้นนะคะเป็นจากอะไรแล้วก็รักษาที่ต้นเหตุค่ะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่คุณหมอจะเป็นผู้แนะนำนะคะสำหรับสิ่งที่ผู้ป่วยจะทำได้เพิ่มเติมนะคะก็อย่างเช่นการมาดูแลตัวเองเพิ่มเติมนะคะคุมอาหารเค็มค่ะโดยการคุมอาหารเค็มนะคะก็จะแนะนำว่าทานเกลือไม่ควรจะเกิน2 กรัมต่อวันนะคะก็จะเท่ากับเกลือไม่เกิน1 ช้อนชาต่อวันหรือว่าน้ำปลาก็คือ3 ช้อนชาต่อวันนะคะอันนี้ก็จะช่วยลดอาการบวมได้ค่ะนอกจากนี้นะคะท่านใดที่มีอาการบวมเยอะค่ะหมอมักจะแนะนำให้จำกัดปริมาณน้ำดื่มนะคะมักจะไม่เกินแค่800 ซีซีต่อ24 ชั่วโมงนะคะเวลาจะดูว่าท่านบวมหรือเปล่าค่ะบวมของไตบวมของไตรั่วไตอักเสบค่ะจะเป็นบวมที่ขานะคะที่หน้าแข้ง2 ข้างแล้วก็หรือว่าจะเป็นบวมตรงหลังเท้านะคะมักจะมีการกดบุ๋มชัดเจนนะคะแล้วก็มักจะไม่มีเรื่องของการอักเสบก็คือมักจะไม่มีเรื่องของการปวดบวมแดงร้อนนะคะท่านใดที่มีอาการบวมค่ะควรจะต้องจำกัดอาหารเค็มนะคะแล้วก็จำกัดน้ำดื่มค่ะนอกจากนี้ค่ะสำหรับบางท่านนะคะที่มีอาการบวมมากๆค่ะคุณหมอจะพิจารณาให้ยาขับปัสสาวะได้นะคะข้อต่อไปก็คือต้องมีการคุมความดันด้วยค่ะโดยหมอก็แนะนำนะคะว่าผู้ป่วยที่มีไตรั่วไตอักเสบค่ะควรจะมีเครื่องวัดความดันของตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็วัดความดันทุกวันเลยนะคะตื่นเช้ามาค่ะก็เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็วัดความดันตอนเช้านะคะจะมีความดันตัวบนความดันตัวล่างนะคะแล้วก็ชีพจรค่ะจดทุกวันเลยนะคะจดไปให้คุณหมอดูค่ะแล้วก็โดยทั่วไปแล้วค่ะความดันก็มักจะแนะนำให้ลดความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยกว่า130/80นะคะแต่ว่าเรื่องของความดันเรื่องของการรักษาเนี่ยค่ะว่าจะต้องน้อยกว่า130/80ในทุกเคสหรือเปล่าอันนี้ต้องถามคุณหมอเป็นรายบุคคลไปนะคะเพราะว่าบางท่านพอลดความดันต่ำมากๆอาจจะมีปัญหาได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็มักจะแนะนำให้ลดความดันให้น้อยกว่า130/80ค่ะข้อต่อไปก็คือคุมอาหารไขมันนะคะเวลามีไตรั่วเนี่ยก็คือจะหมายถึงการที่ร่างกายของเราไตของเราค่ะไม่สามารถที่จะเก็บโปรตีนได้นะคะโปรตีนเป็นของดีใช่ไหมคะไตควรจะต้องดูดกลับทั้งหมดแต่ว่าก็เนื่องจากว่าไตมีปัญหานะคะไม่สามารถที่จะดูดกลับโปรตีนในร่างกายได้ค่ะก็เลยทำให้มีโปรตีนหลุดออกมาในปัสสาวะนะคะร่างกายก็จะตอบสนองโดยการที่รู้แล้วว่าโปรตีนในเลือดของเราค่ะเริ่มน้อยลงก็จะพยายามสร้างโปรตีนขึ้นมาเยอะๆนะคะแต่ว่าร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างโปรตีนอย่างเดียวนะคะก็สร้างทั้งโปรตีนแล้วก็สร้างไขมันปริมาณมากเลยนะคะดังนั้นในคนไข้ที่มีไตรั่วมีไตอักเสบในช่วงที่แอคทีฟในช่วงที่มีการกำเริบมากๆนะคะก็จะทำให้มีระดับไขมันในเส้นเลือดสูงด้วยนะคะดังนั้นท่านก็จำเป็นจะต้องจำกัดอาหารที่มีไขมันในเส้นเลือดสูงนะคะจำกัดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็สำหรับบางท่านนะคะที่ไขมันในเส้นเลือดยังสูงอยู่มากๆค่ะคุณหมออาจจะพิจารณาให้
รับยาลดไขมันด้วยนะคะทุกท่านที่เป็นไตรั่วไตอักเสบนะคะหมอแนะนำหยุดบุหรี่นะคะเพราะว่าบุหรี่ค่ะเป็นสาเหตุหนึ่งของการที่จะมีไตเรื้อรังตามมานะคะนอกจากนี้ก็จะมีผลเกี่ยวกับโรคหัวใจด้วยนะคะก็แนะนำว่าถ้ายังไม่สูบนี่ไม่ให้สูบนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสูบแล้วค่ะต้องหยุดบุหรี่นะคะการจำกัดอาหารโปรตีนนะคะบางท่านจะเข้าใจว่าพอโปรตีนรั่วนะคะจะต้องพยายามทานโปรตีนให้มากกว่าเดิมนะคะเพื่อชดเชยส่วนที่เสียไปที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะการที่มีไตรั่วไตอักเสบค่ะกระบวนการของการหยุดไตรั่วไตอักเสบเนี่ยอันนี้ก็อย่างที่หมอเล่าในตอนต้นวิดีโอนะคะว่าคุณหมอก็จะหาสาเหตุแล้วก็รักษาที่ต้นเหตุเพื่อหยุดการรั่วของโปรตีนอยู่แล้วนะคะอาหารโปรตีนสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะก็ทานเหมือนผู้ป่วยที่เป็นไตเรื้อรังเลยนะคะก็คือจำกัดโปรตีนอยู่ที่ 0.8 กรัมถึง 1 กรัมนะคะต่อน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็น 1 กิโลกรัมต่อวันแค่นั้นเองนะคะแล้วก็โปรตีนที่เลือกค่ะก็ต้องเป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมันนะคะอย่างเช่นว่าพวกเนื้อสัตว์ที่ติดมันติดหนังมากๆอันนี้ก็ควรจะเลี่ยงนะคะเพราะว่าท่านจะมีระดับไขมันที่มีแนวโน้มที่สูงกว่าปกติอยู่แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีไตรั่วไตอักเสบในบางกลุ่มนะคะที่มีโปรตีนหลุดออกมาในปัสสาวะปริมาณมากนะคะโดยทั่วไปแล้วก็จะหมายถึงไตรั่วไตอักเสบที่เวลาตัดชิ้นเนื้อมาแล้วจะเป็นไตรั่วไตอักเสบที่เป็นเมมบรานัสเนฟรอพาธีนะคะกลุ่มนี้เนี่ยจะมีโปรตีนรั่วออกมามากๆเลยจนทำให้เหลือโปรตีนในเลือดน้อยมากๆนะคะกลุ่มนี้จะสัมพันธ์กับบางทีจะมีโอกาสที่จะเกิดหลอดเลือดอุดตันค่ะดังนั้นคุณหมอจะแนะนำยาเขาเรียกว่ายาละลายริ่มเลือดนะคะหรือว่ายาต้านการอุดตันเส้นเลือดในผู้ป่วยบางรายนะคะซึ่งถ้าเกิดท่านใดค่ะคุณหมอแนะนำให้รับยากลุ่มนี้ด้วยนะคะท่านจำเป็นจะต้องระวังเรื่องการที่จะมีเลือดออกนะคะอย่างเช่นว่าไปกระทบกระแทกหรือว่าการไปออกกำลังกายหนักการออกกำลังกายหรือว่าการมีกิจกรรมที่เสี่ยงกับเลือดออกอันนี้จะต้องระวังนะคะรวมทั้งจะต้องสังเกตตัวเองด้วยค่ะว่าท่านมีเลือดออกหรือเปล่านะคะดูปัสสาวะตัวเองดูอุจจาระตัวเองนะคะมีไอเป็นเลือดไหมหรือมีบาดแผลตรงไหนหรือเปล่านะคะถ้าเกิดได้ยากลุ่มนี้อยู่ค่ะแล้วมีเลือดออกอันนี้ก็ควรจะต้องแจ้งคุณหมอก่อนนัดนะคะสำหรับผู้ป่วยบางรายนะคะที่คุณหมอให้ยากดภูมิค่ะกลุ่มนี้ท่านจะมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะคะท่านจำเป็นจะต้องระวังเรื่องการติดเชื้อนะคะทานอาหารก็จะต้องทานอาหารที่ใหม่สะอาดเสมอนะคะแล้วก็มักจะแนะนำไม่ให้ไปอยู่ในสถานที่ที่อาจจะเสี่ยงการติดเชื้อเช่นไปในสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาลนะคะไปเยี่ยมไข้คนอื่นอันนี้ก็ช่วงนั้นหยุดไปก่อนนะคะไปตามสถานที่ชุมชนแล้วก็เสี่ยงกับการติดเชื้ออันนี้ก็ต้องพยายามเลี่ยงนะคะแล้วก็มีอาการเจ็บป่วยไม่สบายใดๆค่ะอันนี้ก็มักจะไม่แนะนำให้ซื้อยาทานเองนะคะแนะนำให้ไปหาคุณหมอนะคะเพราะว่าการติดเชื้อของท่านนะคะอาจจะมีความรุนแรงแล้วก็อาจจะจำเป็นจะต้องให้ยาที่มากกว่าคนอื่นนะคะนอกจากนี้ค่ะการที่ไปหาคุณหมอตามนัดนะคะการที่ทานยาตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการใดๆที่สงสัยว่าจะมีอาการที่แย่กว่าปกติค่ะหมอก็แนะนำให้ไปหาคุณหมอก่อนนัดค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการปฏิบัติตัวต่างๆที่จะดูแลตัวเองในผู้ป่วยที่เป็นไตรั่วไตอักเสบค่ะวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่า channel นี้มีประโยชน์ค่ะสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ทางวิดีโออื่นนะคะแล้วก็ท่านที่เป็นไตรั่วไตอักเสบค่ะถ้าเกิดอยากดูความรู้เกี่ยวกับไตรั่วไตอักเสบอันนี้หมอแยกไว้ให้ในเพลย์ลิสต์นะคะอันนี้สามารถไปดูความรู้เพื่อการดูแลตัวเองได้ค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ